สวัสดีค่ะก็วันนี้ก็ดำอีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะนายนะคะจะมาทำการรีวิวสกูชี่ใหม่ค่ะก็กำลังดูพี่ทับทิมอยู่อันนี้โทรศัพท์นายเองนะคะก็เพิ่งได้มาใหม่ค่ะขาวปะล่ะก็กำลังดูคลิปพี่ทับทิมอยู่เลยค่ะก็เลยแบบเฮ้ยลืมว่าต้องถักสกูชี่นะคะก็ถุงยังอยู่นี่เลยนี่นะซื้อมาจากอู่อินสกูชี่นะคะก็ไปซื้อมากับเชอร์แตมนะมีสวยพี่นายมีสวยทั้งเป็นพันอันนี้นะคะคือตื่นเต้นมากเลยเพราะว่านายไม่เคยมีนะคะคือคัพเค้กคาบินั่นเองเป็นคัพเค้กคาบิทั่วสีชมพูซึ่งน่ารักมากๆนะคะนายอยากมีคาบิในคอลเลกชันเนี่ยก็เลยซื้อมาแล้วแท็กมันก็น่ารักมากเป็นพาสเทลนะคะคือมันราคาถูกมากเลยนะคะแค่100 บาทเองนะบอลเชนสีชมพูถ้วยก็สีชมพูเชอร์รี่ก็สีชมพูแท็กก็สีชมพูคือมันน่ารักมากมันคือแบบพิงค์อะแบบโอ้โหน่ารักมากเลยอะคือมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันคือแบบน่ารักอะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้อันนี้ลืมบอกไปนะคะกลิ่นเหมือนหมากฝรั่งเลยเป็นแบบหมากฝรั่งเลยไม่เคยกินเป็นแบบหมากแล้วเขาอยากขอดูหมากฝรั่งญี่ปุ่นให้ลองให้ดูใช่นี่นะนี่นะคะมีลายเส้นด้วยนั่นขอดูให้ดูโอ้ยนี่มันทิ่มมีลายเส้นด้วยนะคะนี่เห็นปะแล้วพื้นตรงนี้คือมันแบบลื่นมากคือนายยังไม่เคยแกะออกมาจากถุงแล้วบีบเลยนะคะเพราะเพิ่งแบบจะมาบีบของเพื่อนๆนะคะก็คือความจริงเนื้อมันลื่นมากเลยน่ารักอ่ะนิ่มซาโลด้วยเชอร์รี่ก็นิ่มนะเชอร์รี่นิ่มซาโลด้วยค่ะน่ารักมากคืองานคนนี้ดีนะน่ารักอ่ะคือมันดูคาวาอี้มากเลยแล้วก็มีไอศครีมเป็นไอศครีมชิ้นแรกในคอลเลคชันเลยน้องโค้ดครับมือน้องโค้ดมันมากเลยแล้วก็มาแปะสกูชี่พี่ไหนจะดำมากนี่นะคะนิ่มซาโลคือทั้งสองอันนี้เนี่ยก็ยังไม่แกะออกมาเหมือนกันนะคะเพิ่งจะมาแกะกับเพื่อนเนี่ยแหละนิ่มซาโลมากอย่าพึ่งแมวกินให้เสร็จก่อนนะนี่ก็เป็นแท็กเหมือนกันนะคะนี่นะน่ารักนะซื้อมา59 บาทตัวนี้นะซื้อมา59 บาทตัวนี้ซื้อมา100 บาทนะคะแพงไหมไม่ค่อยแพงหรอกแพงมันคุ้มอยู่แหละก็มันนิ่มซาโลอ่ะเขามือก็หอมด้วยคือแบบอันนี้หอมเนี่ยเขาว่าราคาไม่ได้แล้วราคาไม่ได้ค่ะเราซื้อมาจากไหนอูอิสกุชิก็นี่นะเป็นบอลเชนสีชมพูเหมือนกันเลยนี่น่ารักมากคือในชอบตรงเกล็ดมันอะถึงแม้พอบีบแล้วมันจะเจ็บอยู่นะคะโอเคก็มีแค่นี้เองนะคะมีแค่2 ชิ้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าคลิปหน้าไหนมีสกูชี่ใหม่นะคะเน็กก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบาย